กัมพูชาในยุคแห่งสงครามกลางเมืองในห้วงเวลาแห่งการปกครองของเขมรแดงในปี 1975 ถึง 1979 นั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันโหดร้ายที่ได้ฆ่าชีวิตชาวกัมพูชาไปราว 1.5 ถึง 2 ล้านคนหรือคิดเป็น1 ใน 4ของประชากรประเทศในขณะนั้นทิ้งแผลในใจและความหวาดกลัวให้กับผู้ที่รอดชีวิตจนก่อเกิดเป็นตำนานสุดสยองเรื่องราวลึกลับเล่าขานถึงวิญญาณที่ไม่เคยได้รับการปลดปล่อยณวันนี้สถานที่หลายแห่งในกัมพูชาจึงได้ชื่อว่าเป็นจุดที่วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ไม่จากไปไหนเพื่อย้ำเตือนถึงความน่ากลัวและเศร้าสลดในอดีตทั้งยังกลายเป็นจุดสนใจให้นักเดินทางทั่วโลกเดินทางไปสัมผัสทั้งพิพิธภัณฑ์ทุ่งสังหารไปจนถึงรีสอร์ทและเกาะที่ดูเหมือนจะเงียบสงบแต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับชวนขนหัวลุกมันคือการผสมผสานกันระหว่างประวัติศาสตร์ความเชื่อและจินตนาการผ่านการบอกเล่าปากต่อปากของผู้คนติดตามกันได้ใน 5 สถานที่ชวนขนลุกกับเรื่องราวในอดีตของกัมพูชากันครับ 1. พิพิธภัณฑ์แห่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวนสเลงณใจกลางกรุงพนมเปญพิพิธภัณฑ์แห่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวนสเลงตั้งตระหง่านอยู่อย่างเงียบเหงาและภายใต้ความเงียบสงบนี้กลับมีเรื่องราวอันเลวร้ายซ่อนอยู่เมื่อครั้งที่เขมรแดงยึดครองประเทศเดิมสถานที่แห่งนี้เคยเป็นเพียงโรงเรียนมัธยมถูกเปลี่ยนโฉมให้กลายเป็นคุกทรมานนักโทษการเมืองอันโหดร้ายในนาม S21ประมาณการกันว่ามีผู้คนกว่า 20,000 ชีวิตถูกจองจำและถูกทารุณกรรมที่นี่ก่อนจะถูกส่งต่อไปปลิดชีพที่ทุ่งสังหารมีนักโทษจาก S21 เพียง 7 คนเท่านั้นที่รอดชีวิตออกมาได้หลักฐานของความโหดร้ายยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคราบเลือดเก่าๆบนผนังห้องขังขนาดเล็กอันคับแคบไปจนถึงเครื่องมือทรมานนอกจากหลักฐานที่พบเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วยังมีเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกโดยเจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่ที่นี่หลายรายเคยรายงานว่าได้ยินเสียงร้องโหยหวนและเสียงโซ่ตรวนลากไปตามพื้นในยามค่ำคืนบางคนเชื่อว่าวิญญาณของบรรดาเหยื่อที่ถูกทรมานยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ราวกับต้องการบอกเล่าถึงความทุกข์ทรมานและความอายุติธรรมที่พวกเขาเคยได้รับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงไม่เป็นเพียงแค่สถานที่รำลึกถึงความโหดร้ายของสงครามเท่านั้นแต่ยังเป็นอนุสรณ์สถานของดวงวิญญาณที่ไม่อาจหลับไหลอีกด้วย 2. ทุ่งสังหารเจียงแอกห่างจากกรุงพนมเปญไปราว 30 กิโลเมตรทุ่งสังหารเจียงแอกตั้งอยู่อย่างเงียบเหงาณที่แห่งนี้ความโหดร้ายของระบอบเขมรแดงที่ปกครองประเทศในอดีตได้ทิ้งร่องรอยอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้จากการขุดค้นพบว่ามีศพของผู้คนมากกว่า 9,000 ร่างถูกฝังอยู่ใต้ผืนดินแห่งนี้หลังจากที่พวกเขาถูกสังหารอย่างทารุณโดยกองกำลังเขมรแดงในช่วงปี 1975 ถึง 1979 ที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความสูญเสียทุกวันนี้ทุ่งสังหารได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงผู้ที่จากไปมีการสร้างสถูปขนาดใหญ่เพื่อบรรจุกะโหลกศีรษะของเหยื่อนับพันที่ขุดพบในบริเวณนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมหลุมศพที่ถูกเปิดโล่งพร้อมฟังบทบรรยายเรื่องราวความเป็นมาผ่านชุดหูฟังที่ถูกจัดเตรียมไว้ 3. ภูเขาโบกอจังหวัดกัมปอดภูเขาโบกอสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกัมปอดเส้นทางวกไปตามไหล่เขาเป็นระยะทางกว่า 67 กิโลเมตรจากตัวเมืองเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักขับขี่จักรยานยนต์ผู้ใฝ่หาความท้าทายและชื่นชมธรรมชาติอันงดงามแต่เบื้องหลังความงดงามเหล่านี้กลับซ่อนเรื่องราวอันเจ็บปวดเอาไว้เพราะที่โบกอฮิลสเตชันรีสอร์ทสุดหรูที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยที่ฝรั่งเศสยังปกครองกัมพูชาภายใต้สภาพการทำงานอันโหดร้ายมีรายงานว่าคนงานชาวกัมพูชานั้นเสียชีวิตระหว่างการก่อสร้างถึงราว 1,000 คนก่อนจะสร้างเสร็จในปี 1925 จนกลายเป็นรีสอร์ทสุดหรูสำหรับชนชั้นสูงในยุคอาณานิคมหลังจากนั้นที่นี่ผ่านช่วงเวลาที่ถูกทิ้งร้างอีกครั้งในยุคเขมรแดงก่อนจะได้รับการบูรณะและเปิดใช้งานอีกครั้งในปัจจุบันภายใต้ชื่อเลอโบกอพาเลสโดยยังคงรูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสมีทิวทัศน์ที่สวยงามและอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี
ซึ่งแม้เวลาจะผ่านไปนานแต่เรื่องราวในอดีตยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้คนจนหลายคนเชื่อว่าวิญญาณของแรงงานที่ล่วงลับยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้จนเป็นโลเคชั่นถ่ายทำภาพยนตร์ชื่อดังเช่น City of Ghosts ของอเมริกาในปี 2002 และ R Point ของเกาหลีใต้ในปี 2004 4. วัดจำปาความลึกลับของวัดจำปาถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในรายการวิทยุชื่อดังอย่าง The Horrific Night เผยแพร่ผ่านทางสถานีวิทยุในประเทศกัมพูชาที่เปิดพื้นที่ให้ผู้ฟังได้โทรเข้ามาเล่าเรื่องราวสยองขวัญที่พวกเขาเคยประสบพบเจอหนึ่งในนั้นคือประสบการณ์ของข้าราชการคนหนึ่งที่เผชิญกับเรื่องราวแปลกๆในค่ำคืนหนึ่งขณะที่ขับรถผ่านหน้าวัดจำปาเขาเล่าว่าจู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์ปริศนาพุ่งเข้ามาชนรถของเขาอย่างจังเขาพยายามหักหลบและเสียหลักล้มลงแต่เมื่อลุกขึ้นมามองหารถต้นเหตุกลับไม่พบวี่แววใดๆราวกับว่ามันได้หายลับไปในอากาศข้าราชการรายนี้ยืนยันว่าไม่ได้หลับในและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีความชัดเจนเรื่องราวนี้ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากผู้คนต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ลึกลับที่วัดจำปานั้นเกิดจากฝีมือของวิญญาณร้ายที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยบางก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเกิดอุบัติเหตุรถชนในบริเวณนี้มีอัตราที่สูงกว่าปกติมากน่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ไม่ว่าเรื่องเล่าเหล่านี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงจินตนาการแต่มันได้ตอกย้ำถึงชื่อเสียงอันน่าขนหัวลุกของวัดจำปาที่ทำให้คนขับรถผ่านไปมาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจนบางคนถึงกับเลือกที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ 5. เกาะกอท่ามกลางสายน้ำเย็นฉ่ำของแม่น้ำบาสักระหว่างเมืองหลวงพนมเปญเพียง25กิโลเมตรมีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเกาะกอภายนอกอาจจะดูเหมือนกับเป็นเพียงเกาะที่เงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติทว่าในอดีตนั้นกลับเคยเป็นดินแดนแห่งความตายภายใต้การปกครองของเขมรแดงในช่วงทศวรรษที่ 1970 เกาะแห่งนี้ถูกใช้เป็นคุกกักขังและสถานที่สังหารหมู่นักโทษนับพันผู้คนต้องพบกับชะตากรรมอันโหดร้ายทั้งถูกทรมานและสังหารอย่างไร้ความปราณีจนเกาะแห่งนี้ได้รับฉายาว่าเกาะแห่งการฆ่าร่างไร้วิญญาณเหล่านั้นถูกฝังรวมกันจนกลายเป็นหลุมศพขนาดใหญ่จวบจนปัจจุบันแม้สงครามจะจบลงแล้วแต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะกอยังคงได้ยินเสียงโหยหวนร้องขอความช่วยเหลือจากดวงวิญญาณเหล่านั้นอยู่เป็นประจำทั้งยามพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าและแม้กระทั่งในยามกลางวันบางก็เห็นร่างของวิญญาณในชุดเสื้อสีดำลอยวนเวียนไปมาราวกับต้องการจะบอกเล่าถึงความทุกข์ทรมานที่ยังตราตรึงแน่นอยู่ในห้วงแห่งความตายเพื่อเป็นการรำลึกถึงเหยื่อผู้บริสุทธิ์ทางการได้สร้างอนุสรณ์สถานเล็กๆขึ้นบนเกาะโดยมีการจัดแสดงโครงกระดูกและกระโหลกศีรษะของเหยื่อไว้ในตู้กระจกให้ผู้คนนั้นได้เห็นกับตานี่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความป่าเถื่อนของสงครามกลางเมืองและเตือนใจเราให้ระลึกถึงคุณค่าของสันติภาพ